ขอบคุณมากนะใหม่จ๋าหลายๆคนเวลาสัมภาษณ์ใหม่ไม่น่าจะกล้าที่จะถามอะไรพูดอย่างนี้เพราะอะไรแบบเขาคิดว่าใหม่ไม่น่าจะตอบใช่แต่พอถามไปใหม่ตอบว่ะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยทำไมไม่ต้องพูดอุ้ยหนูพูดอุ้ยถ่ายไม่ไปคิดไม่บอกเพราะเต๋อเขียนบทไงเต๋อเขียนบทหนังเขียนบทละครเก่งอะเต๋อก็จะพูดได้อย่างนี้ไงใช่หนูก็ว่าใครจะไปคิดผมจะไม่มาแย่งน้องออกไปจากอกพี่นะครับแต่ผมจะเป็นอีกคนหนึ่งเข้ามาดูแลเฮ้ยมันแบบมันบทหนังบทละครน่ะพี่หนุ่มเขินหนูมันก็เขินทุกคนน่ะผู้ชายทุกคนมันยืนอยู่หน้าใหม่แล้วใหม่ไปมองเขาอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องเขินน่ะเหมือนกับมีความเซ็กซี่เพิ่มมากขึ้นใส่ชุดว่ายน้ำมากขึ้นนู่นนี่นั่นพี่หนุ่มดูบ้างไหมอ่ะดูตลอดแต่บางทีก็เกรงใจแบบพี่หนุ่มกดไลค์ให้หนูบ้างเปล่าโกรธ DM ไม่ให้ใครบ้างไม่มีแสดงว่าเป็นคนที่รู้ว่าเวลาใส่ชุดอะไรลงไปเนี่ยผู้ชายต้องแหวกไม่รู้แต่เพิ่งรู้เมื่อกี้ว่าพี่หนุ่มซูมอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมดาใหม่เต๋ออย่าโกรธพี่นะพี่หนุ่มซูมรูปหนูนี่หนูให้พี่หนุ่มถ่ายรูปให้หนูเลยผมไม่ต้องนะพี่เขินพี่หนุ่มทำไมพี่หนุ่มไม่ถ่ายรูปจะได้คิดถึงไงสวยมากอ่ะจริงๆใหม่แบบใหม่เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆอ่ะขอบคุณค่ะพี่หนุ่มเวลาชมต้องมองหน้าหรือเปล่าคะแต่ยังไงหนูก็ชอบพี่หนุ่มนะคะโอ้โหใหม่พี่นี่พองโตมากเลยโอเคนะครับมาพูดคุยในวันกันชัยนะครับแขกรับเชิญวันนี้ EP นี้นะฮะน้องใหม่ดาวิกาสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่หนุ่มขอบคุณมากนะใหม่จ๋าคือไม่คิดว่าจะได้คุยกับใหม่เลยรู้ป่ะทำไมอะคะโหแบบคือหนึ่งคือมันเป็นรายการแบบเล็กๆอ่ะได้รับเกียรติอะไรอย่างเงี้ยคือหนูว่าตอนแรกบอกทุกคนว่าหนูจะมาเจอพี่หนุ่มทุกคนก็แบบไปทำอะไรมาไปโหนกระแสร้อนว่าไม่ใช่โหนกระแสบอกว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิดมาค่ะแบบว่าไม่หรอกคือจริงๆแล้วอ่ะก็คืออยากคุยกับใหม่ด้วยหลายๆเรื่องไม่ได้คุยกับใหม่เลยตีท้ายครัวคนอื่นเขาได้ไปบ้านใหม่ไปไปอะไรนะไปร้านใหม่ตอนนั้นนึกว่าจะเจอพี่หนุ่มพี่ก็ไม่ได้ไปที่บ้านแฟนคลับอยากเจอพี่หนุ่มจริงเหรอจริงคุณแม่นี่แบบว่าเมื่อกี้ค่ะตอนที่นั่งรถมาถ่ายแล้วก็โทรมาแล้วก็บอกว่าออนยังออนวันไหนออนยังแม่ยังไม่ได้ถ่ายวันนี้กำลังขับรถมาถ่ายถามแม่กับแม่มั้งโหนกระแสไหมแม่มั้งโหนกระแสไหมไม่หรอกคืออยากคุยกับใหม่หลายเรื่องเลยเพราะว่าไม่ได้คุยกับใหม่เราเจอกันครั้งสุดท้ายที่ว่าแบบหลายปีมากนะนานมากอ่ะคือเท่าที่จำไม่ผิดคือน่าจะเป็นตีท้ายครัวในยุคแรกๆที่เคยไปจริงๆอยากคุยกับใหม่ตั้งแต่แบบเรื่องของหนังเลยเอาเรื่องหนังก่อนหนังได้ค่ะพี่อยากคุยเรื่องนี้เนี่ยที่มากอ่ะโอ้ยพี่หนุ่มดูไหมพี่ดูหลายรอบมากค่ะเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนพี่ก็เพิ่งดูอีกโอ้ยพี่ชอบมากพี่อยากรู้ทำไมใหม่ถึงไปเล่นแม่นาคตอนนั้นคือตอนนั้นนะพี่หนุ่มตอนนั้นหนูเพิ่งเข้าวงการเล่นละครได้แบบเรื่อง2 เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่โต้งอะค่ะพุ่มกับพี่โต้งเขาเห็นใหม่แต่ไม่ได้เห็นในละครนะเห็นใหม่ถ่ายแบบนิตยสารแมกกาซีนแล้วก็ดูว่าแบบแบบดูแบบเข้าท่านะเรียกมาแคสซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จากที่เห็นจากแมกกาซีนแล้วใหม่ก็ไปแคสแล้วใหม่ก็ไปแคสแล้วใหม่จำได้เลยใหม่เล่นกับครูง้อค่ะครูง้อเล่นเป็นแฟนใหม่แล้วก็เล่นกันไปแล้วเล่นให้พี่โต้งดูอะไรเงี้ยแล้วใหม่ก็แบบพูด
แบบตัวเองอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าในหนังก็เลยใช้คำว่าแบบเรียกเขากับตัวเองไม่ดูก่อนอย่างใหม่ดาวิกานี่ยังต้องแคสอีกเหรอแหม่ค่ะทุกเรื่องเลยค่ะพี่หนุ่มเคยไปแคสแล้วไม่ได้ไหมยัง ยังใช่ไหมยังค่ะยังไม่มีเรื่องไหนแคสไปได้แสดงว่าที่หนังที่ไปแคสมาส่วนใหญ่ก็คือจะได้เล่นทั้งนั้นเลยใช่ค่ะก็จะมีทั้งเรื่องที่แคสกับบางเรื่องที่จิ้มมาเลยว่าแบบจะเอาใหม่เลยใช่ค่ะมี2แบบแต่ส่วนใหญ่จีเด็กเขาจะแคสก่อนต้องแคสก่อนอย่างน้อยคือมันก็เป็นให้โอกาสเขาด้วยใช่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นได้อย่างที่เขาอยากได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะหนูว่ามันก็แฟร์ทำงานจะได้แบบโอเคแต่ว่าใหม่เองห่างหายจากละครไปนานมากเลยเนาะหนังนานมากหนังนานแล้วละครก็นานไม่ใช่หรอส่วนใหญ่เป็นตอนนี้เป็นซีรีส์ใช่ค่ะละครก็จะมีวันทองค่ะอย่างวันทองเป็นไงสนุกไหมวันทองสนุกค่ะเดือดมากเดือดใช่ไหมอากาศอะค่ะเดือดมากแต่ที่พี่งงอะที่พี่ดูวันทองอะพี่ขออนุญาตพี่สุดท้ายอะพี่กำลังงงว่าทำไมกุมารทองถึงแปลงร่างเป็นใหม่อะค่ะเพื่อที่จะไปตบตาว่าใช่ถูกตัดคอใช่ไหมใช่คือที่จริงแล้วว่าเรื่องวันทองอะมันเล่าจากมุมผู้หญิงหมดเลยค่ะแล้วทีเนี้ยคือทุกคนก็รู้จุดจบอยู่แล้วแหละแต่ว่าช่องวันเขาเหมือนแบบก็ไม่อยากทำให้คนรู้สึกผิดหวังว่าทำไมวันทองไม่ผิดแล้วทำไมสุดท้ายต้องมาตายเขาก็เลยเหมือนอยากจะทำอะไรเพื่อให้คนดูมีความสุขอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเขียนเรื่องขึ้นมาให้แบบกุมารทองเปลี่ยนมาเป็นเรานะที่จริงเราแม่วันทองไม่ได้ตายจริงทุกคนไม่ต้องเสียใจอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นค่ะพี่ถามนิดนึงตอนนี้ใหม่ผอมมากใหม่รู้ไหมค่ะทำไมผอมขนาดนี้ก็มีคนพูดเยอะอยู่เหมือนกันจริงมากคือมันเหมือนเด็กไม่มีไส้อ่ะเหมือนหนูขโมยเสื้อเด็กมาใส่พี่ใช่ไหมพี่ใช่คือวันก่อนพี่เจอพีพี่ก็ถามเงี้ยมีไส้หรือเปล่าพี่ใช่ไหมพี่ตัวเล็กมากอ่ะวันนี้มาเจอใหม่เล็กลงไปอีกไม่จริงพี่เล็กกว่าใหม่จริงเหรอจริงพี่เล็กกว่าใหม่ไม่นะพี่น่าจะแบบพี่เขาแบบว่าคือเขาจะเซเลนแต่ของใหม่ก็จะแบบเล็กแบบเหมือนคือถ้าเป็นไส้อะพี่ว่ามันไม่ได้เป็นขดอย่างเงี้ยพี่ว่ามันเป็นตรงอะไรเงี้ยคือมันแทบดูเหมือนคนไม่มีไส้อ่ะค่ะใช่ค่ะก็หลายคนพูดเป็นเพราะว่าเราต้องการให้เป็นอย่างนี้ป่ะก็ดูแลตัวเองด้วยค่ะพี่หนุ่มคือเหมือนเราก็อยากจะแบบให้คนเห็นเราแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะเราก็ดูแลตัวเองด้วยแหละแต่ไม่ต้องกลัวนะคะสุขภาพดีค่ะหนูเพิ่งไปตรวจสุขภาพไม่แต่ว่าคนแบบเห็นใหม่เป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบเยอะมากเลยแบบอยากเป็นแบบใหม่ดาวิกาหุ่นเหินอะไรอย่างเงี้ยรู้ใช่ไหมรู้ค่ะหนูแฮปปี้มากถ้าใครแบบอยากจะไปเที่ยวตามใหม่โพสต์รูปตามหรือแบบแต่งตัวตามใหม่แฮปปี้มากใหม่รู้สึกดีใจที่ได้เป็นแบบเหมือนอินสปิเรชันอย่างเงี้ยแฮปปี้มีคนมาถามว่าเคล็ดลับทำอะไรยังไงก็มีคนมาบอกว่าแบบฉันเคยไปร้านอาหารเดียวกับที่เขานั่งกินข้าวอยู่ฉันก็เห็นเขากินปกตินะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบมาเมนว่าแบบโอ้ยฉันยิ่งเสียใจใหญ่เลยเพราะรู้ว่าแบบกินแล้วแบบยังไม่อ้วนเลยเอาทำไมแล้วใหม่กินแล้วแบบถึงไม่อ้วนแล้วคนอื่นมันเราออกกำลังกายไหมวิธีดูแลตัวเองนะคือช่วงเนี้ยค่ะใหม่ออกกับไม่ได้ออกกำลังกายเลยค่ะพี่หนุ่มไม่ออกเลยแล้วก็แบบใหม่ทำงานดังนั้นใหม่ก็จะเลือกเรื่องของการกินเช่นกินอะไรยังไงกินหมูกระทะกินไหมกินแต่ว่าในหมูกระทะมันก็มีหลายอย่างให้เลือกกินใช่ป่ะคะเราก็อาจจะไม่ได้กินแบบมันหรืออะไรเงี้ยเราก็กินเนื้อกินโปรตีนกินอะไรอย่างงี้ได้หมูกระทะคือกินไม่มีมันนี่คืออะไรคือหมูมันก็ต้องมีมันอยู่แล้วมีค่ะแต่ว่าสมมติยังไงดีพี่หนุ่มหมายถึงว่ากินหมูกระทะยังไงให้ไม่เป็นหมูกระทะเราก็สามารถเลือกกินได้กุ้งอะไรอย่างเงี้ยหรอได้ค่ะกุ้งผักอย่างเงี้ยยิ่งชาบูอย่างเงี้ยยิ่งเป็นอาหารที่แบบโคตรเฮลตี้เลยสำหรับใหม่นะก็คือเรื่องเวลาด้วยค่ะหมายถึงว่าเวลาการกินสำคัญคือจะกินแบบอะไรเขาเรียกอะไรทบรอบใช่ไหมบางคนเขาก็จะกิน IF แต่หนูทำ IF ไม่ได้เพราะว่าแบบหนูตื่นเช้ามากอะไรเงี้ยค่ะกินแบบหยุดเที่ยงอะไรเงี้ยหยุดไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะก็จะเอาที่ตัวเองสบายใจก็ยืดหยุ่นแต่ส่วนใหญ่แล้วใหม่จะไม่กินก่อนแบบก่อนเวลานอนนะคะทุกวันนี้น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะไม่ชั่งค่ะทำไมอ่ะไม่ชอบอ่ะไม่เคยชั่งน้ำหนักเลยเหรอหนูเคยชั่งตอนแบบแรกๆอ่ะตอนเล่นพี่มากอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นน้ำหนักอยู่ประมาณ47แต่วันนั้นยังไม่เท่าวันนี้วันนั้นผอมกว่าวันนี้จริงเหรอใช่ค่ะแต่วันพี่มากเหมือนดูใหญ่กว่านี้นะใช่แต่ถ้าคนรู้ว่าวันนั้นตอนนั้นพี่มากก็คือตัวเล็กกว่านี้เยอะมากเลยค่ะแต่ว่าตอนแบบไม่นะอะไรอย่างงี้ไม่คือพี่ว่าวันนี้ก็น่าจะประมาณนั้นนะแบบสัก45 46 47ประมาณนี้ไม่น่าจะหนีนี้
หนูว่าสูง175พี่หนุ่มมันก็เลยแบบ อืม แตะเลข5เคยวัดเอวตัวเองไหม เคย เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่ 20ถ้าไม่กินข้าว23 23 ค่ะ ถ้ากินข้าวก็24ก็24อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเป็นคนตัวสูงไงคะ อืม คนก็เลยอาจจะดูใหม่แบบโปร่งกว่า แต่ว่าหลังๆเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี้ยดูใหม่เป็นเด็กๆเด็กๆกุ้งงิ้งกุ้งงิ้งปัจจุบันนี้มีความเซ็กซี่เพิ่มมากขึ้น อุ้ย จริงๆก็แบบมีไปถ่ายถ่ายรูปเห็นไหมแบบ พี่หนุ่มดูบ้างไหมอ่ะ ดูตลอดแต่บางทีก็เกรงใจแบบ พี่หนุ่มกดไลค์ให้หนูบ้างเปล่าก ดที่ตามใหม่โอ้โหดูต้องกดตลอดแต่บางทีก็กลัวแบบ แชร์บ้างเปล่าก ลัวเดี๋ยวลุงเขาจะ DM ไปให้ กลัวลุงเขา ใคร จะว่า DM ไปให้ใครบ้าง ไม่มีกลัวลุงเขาว่า ไม่ค่อยจะไปกล้ากดมาก ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ทำไมหลังๆคือแบบเหมือนกับมีความเซ็กซี่เพิ่มมากขึ้นใส่ชุดว่ายน้ำมากขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่าง ไป เงี้ย เที่ยวทะเลบ่อยค่ะ นี่คือคำตอบเลยไม่ได้เที่ยวทะเลใส่ไหม ไม่ใส่ค่ะพี่หนุ่ม ดู ไม่ แบ ใส่ บไม่อยู่ตามสระว่ายน้ำก็ต้องใส่อยู่ดีอ่ะ ก็ใช่ไงก็อยู่ใกล้น้ำก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ แล้วลุงไม่ว่า ลุงไม่ว่าลุงถ่ายให้ เอาลุงถ่ายให้ ใช่ ไอ้ทุกรูปเลยป่ะ ไม่ทุกรูปค่ะ เขาเคยบอกไหมว่า เขา อย่า บ ล อก งเลย ไม่มีค่ะ มีแต่บอกว่าพอได้ยังไม่อยากแบบเลิกถ่ายรูปได้ยังพี่เหนื่อย ถ้าเขาห้าม จะฟังไหม ไม่ฟัง ไม่ฟังไม่กล้าเหรอไม่กล้าห้ามไหม แม่ก้าวไม่ห้ามแม่ก้าวบอกว่าจะตีแล้วนะ ทีเดียวเลย จริงป่ะแสดงแม่ก้าวก็ไม่ค่อยอยากให้ลงแม่ก้าวไม่อยากให้ลงใช่ไหม วันนี้ก็เยอะไป เห็นไหมแม่ก้าวบอกเยอะไป ใช่ค่ะ แต่คือใหม่อาจจะเป็นใหม่จะทำยังไงก็ได้ให้มันยังดูพอดีอยู่อะค่ะหมายถึงว่าต่อให้เราจะเซ็กซี่ต่ออะไรไงอะมันจะต้องไม่เปิดจนมาก คือมันต้องอยู่ความแบบพอดีที่ ค แบ วาม บ พอดี ให้แม่เห็นแล้วแม่ยังไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่ว่าไหม ยังนะคะ แม่ไม่ว่าแต่แม่ก้าวเนี่ยเริ่มบ่น ยกมืออย่างนี้แล้วค่ะตอนนี้ เริ่มบ่นแล้วบอกว่าเยอะไปนิดนึง งั้นหนูลบเหรอหนูไม่ลงแล้วก็ได้พี่หนุ่ม ลงไปเถอะลงไปเถอะไม่แล้วลุงอ่ะ ค่ะ ลุงก็คือลุงก็ไม่กล้าว่า ไม่กล้าว่ากับไม่ว่าต่างกันนะ ต่างกันสิคะนั่นสิเขาไม่กล้าหรือเขาแต่หนูเวลาลงรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบ ไม่ได้ถามพี่เต๋อทุกรูปเนี่ยว่าแบบว่าอันไหนสวยกว่าแต่ก็จะมีบ้างเขาแบบพี่หนูเลือกปกไม่ถูกพี่ช่วยเลือกให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง แต่ว่าใหม่เองตอนนี้มีคนติดตามอยู่15,700,000 คนนะใช่ไหมที่พี่ดูอยู่อะ15คือเยอะที่สุดในประเทศไทย น่าจะมีคนเยอะกว่า มีคนเยอะกว่าเหรอในประเทศไทยนะไม่มีนะ คือจะเป็นลิซ่าก็คือจะแบบโอเคนะเป็นแบบเขาเป็นแบบเป็นอีกนั่นหนึ่ง ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยพี่ว่าใหม่น่าจะเยอะสุดในตอนนี้ ใช่ไหม รับไว้ค่ะ น่าจะประมาณนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งแบบใหม่ไม่ทำต่อเลยคือไม่ทำ YouTube ทำไมอ่ะพี่ก็เห็นใหม่มีอยู่ใช่ไหม ใหม่สมัครไว้ค่ะใหม่สมัครไว้แบบเหมือนสองแอคเคาท์เลยแหละแบบ ชื่ออะไร ทำดาวิกาอันเนี้ยอันที่สองคือดาวิกาชาแนลอันแรกคืออะไรจำไม่ได้แต่ว่าสมัครแล้วลืมพาสเวิร์ดค่ะ ส่วนอันที่สองสมัครไว้ตอนที่โควิดครั้งแรกเราคิดว่าไม่มีอะไรทำก็เลยอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลง แล้ว ไป พอ ไหม โควิดลงไป2 คลิป ลงไป2 คลิป แล้วก็ เลิกละ ทำไมอ่ะ ไม่มีเวลาค่ะพี่นุ่มใช่เหมือน ค แบ รับบ เราก็เล่นละครด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ไม่คือเราก็ถ่ายเราไม่ได้ละครก็ถ่ายก็ลงไปก็ได้นี่ อยากทำให้มันดีอะอยากมีการวางแผนอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ยังไม่ดีอีกเหรอ อยากแบบทำให้มันแบบดีอะไรเงี้ยค่ะ ถามต่อเรื่องของ YouTube ก็ พี่ห คื นุ่ อ มเป็นคนขี้เขินป่ะคะ พี่เหรอไม่นะ หรอ ทำไมถึงพี่ขี้เกิด หนูว่าดูเทปพี่แล้วหนูรู้สึกพี่มีแบบมุมแบบเหมือนเป็นคนขี้เขิน เทปของรายการอะไร เทปรายการพี่อ่ะ วันกันชัยเนี่ยเหร พี่ อ ชอบทำแบบเหมือนแบบเป็นขี้เขิน อ๋ออย่างนั้นมี คือแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในรายการโหนกระแสจะไม่เขิน น่ารักดีน่ารักดี 君の虜になってしまえば คุยกับทางนักแสดงอย่างเงี้ยจะเขิน หนูว่ารู้สึกเหมือนพี่แบบว่าแบบ ใช่ถ้าอย่างเงี้ยจะเขินแต่รู้สึกแบบไม่ค่อยกล้าคุยกับเขาอะ อืม จริงๆ จะรู้สึกแบบบางทีก็แบบจะถามแรงไปไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าคนน่ะชอบกลัวพี่ไง ทุกคนแหลกเลยพี่อ่ะ คนชอบมากลัวพี่จะถามอะไรแรงไหมแต่ว่าฟิลนี่เหมือนกันนะ คือในโหนกระแส อัน ก็ นี้คือชิลสุดแล้วใช่ไหมพี่ ชิลแต่ว่า เนี่ยชิล ใช่แต่ว่าพี่ก็จะอายไงพี่ก็จะเขินไงเวลาคุยเนี่ยพอรู้แล้วก็เดี๋ยวก็จะแกล้ง ใช่หนูรู้แล้วหนูแบบ เนี่ยพอรู้เดี๋ยวก็จะแกล้ง ใช่รู้เลย อ้าวตกลงคือยังไงไอ้ YouTube ตกลงจะไปปั่นวิวใช่ไหมเห็นบอกว่าหลังจาก
ใช่คือถ้าเทปนี้ลงอะค่ะ เนี่ยถ้าเทปดาวีลงอะดาวีก็จะนั่งปั่นละเปิดข่าวไว้ที่บ้านเลยค่ะ เพื่อช่องพี่หนุ่มค่ะ ไม่คือทำเถอะเพราะว่าใหม่เองอ่ะบอกเลยว่า ตอนนี้แบบเบอร์ต้นๆอยู่แล้วอ่ะพี่ว่าคนก็ต้องดูอ่ะคือเห็นบอกกลัวคนไม่ดูเหรอ หนูไม่มั่นใจเหรอ คือเหมือนแบบ พอทำมันก็ต้องมีทีมแล้วก็ต้องมีคอนเทนต์อะไรเงี้ยมันเหมือนไม่ต้องเลย ไม่ต้องหรอก อย่างเช่นอย่างเงี้ยใหม่นะ ไปต่างจังหวัดไปทะเลอย่างเงี้ยสมมุติว่าลุงก็ถ่ายรูปนะก็ให้คนถ่ายคลิปเบื้องหลังเนี่ยสักแบบ5 นาทีแล้วก็มาลงอ่ะแค่นี้คนก็ดูแบบคือคนอยากเห็นแบบว่ากิจกรรมร่วมกันอ่ะใช่พี่ยังอยากรู้เลยอ่ะว่าใครถ่ายรูปให้ใหม่นี่เพิ่งจะรู้นะว่าบางทีลุงก็ถ่ายให้ใช่ค่ะบางทีพี่เต๋อถ่ายจากคนที่ไม่เคยถ่ายรูปเลยค่ะไปซื้อกล้องมาลองถ่ายใช่ไหมใช่ไม่แต่อันนี้เป็นสิ่งที่แล้วพี่หนุ่มถ่ายรูปเก่งไหมคะไม่เป็นเลยพี่หนุ่มมีแฟนยังไงพี่หนุ่มถ่ายรูปไม่เป็นพี่ถ่ายรูปไม่เป็นแล้วพี่ไม่เคยถ่ายรูปด้วยถ่ายแบบพี่เป็นคนถ่ายรูปแย่มากอ่ะไม่หนูให้พี่หนุ่มถ่ายรูปให้หนูได้ไหมไม่ต้องถ่ายพี่เขินพี่หนุ่มทำไมพี่หนุ่มไม่ถ่ายรูปพี่เขินพี่ถ่ายให้อะไรอย่างนี้ไม่ได้ผู้หญิงไม่ถ่ายไม่ได้เลยเหรอคะใช่ไม่เชื่อเรื่องจริงไม่ต้องมาสอนโพสต์กูทำไมคนสอนนี่ไม่ใช่รายการตีท้ายครัวนี่ต้องมาเขียนว่าสอนโพสต์มึงเนี่ยนะติดตีท้ายครัวมาอะไรนะมึงจะให้เขาบอกลุกขึ้นมาเต้นหน่อยลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี้ไอ้นี่ไม่ใช่นี่ก็คุยธรรมดามึงไปทำตีท้ายครัวนู่นลุกมาช่วยโพสต์หน่อยนะเจ้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใช่เนี่ยรู้ฟิลเลยผิดรายการนะพ่อเขาไม่ชอบอย่าทำอย่างนี้เนี่ยลืมไปเลยอ่ะโทษไหมคะเนี่ยพี่ใหม่เขารู้นี่พอเขารู้ว่าผมเป็นคนขี้เขินนะเขาก็จะแบบพยายามจะแกล้งรีแลกซ์ไงเพราะว่าพ่อแบบเจอโหนกระแสเหนื่อยมากแล้วต้องแบบรีแลกซ์ไม่ต้องวันหลังไม่ออกเลยอุ้ยไม่เอาพี่พอไม่มีโต๊ะของโหนกลมๆแล้วพี่รู้สึกพี่ไม่มั่นใจเอาโต๊ะมานี่มายกมาไม่ต้องยกมาคุณใหม่ดาวิกาครับคุณรู้จักคุณเต๋อมานานหรือยังครับรู้จักมา4 ปีแล้วค่ะ4 ปีเนาะเกือบ5 ปีแล้วค่ะเริ่มต้นรู้จักยังไงครับพี่เต๋อเขียนบทเรื่องพี่มากค่ะแล้วก็เคยเจอกันเฉียดๆแบบเหมือนแบบงานรับรางวัลนั่งหันหลังชนกันแล้วก็แบบตอนนั้นยังแบบหนูยังแบบเด็กมากพี่หนูแบบอายุแบบ21อะไรเงี้ยยังแบบไม่รู้เรื่องแต่งหน้ารับรางวัลแล้วก็นั่นคือการเฉียดกันแบบเหมือนครั้งแรกที่เคยเจอกันแล้วหลังจากนั้นมาเจออีกทีก็คือเล่นละครด้วยกันค่ะเล่นละครตอนนั้นเรื่องชายไม่จริงหญิงแท้ก่อนค่ะแล้วก็นางสาวแล้วตอนที่เล่นละครด้วยกันน่ะเขามีทีท่าไหมมีคิวมีแบบเหมือนซีนท้ายๆเลยอ่ะพี่หนุ่มท้ายๆแบบเหมือนจะปิดกล้องวันนั้นอะแล้วมันมีฉากแบบเหมือนแบบพระเอกต้องแบบเหมือนฉากจบแล้วพระเอกจับมือแล้วเดินอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ปล่อยมือจริงเหรอแบบคาดแล้วก็ไม่ปล่อยมือไงเราก็แบบอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไม่ปล่อยก็ไม่ปล่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็รู้สึกแบบนิดนึงตรงนั้นแต่พอแบบแล้วค่อยกลับมาเจออีกทีตอนโปรโมทค่ะไม่เดี๋ยวก่อนนะคือเขาจับมือแล้วปล่อยแล้วเราก็จับด้วยจับตอบก็ไปก็ปล่อยได้ก็ไม่ปล่อยก็อยากจับก็จับอะไรอย่างเงี้ยเหรอแสดงว่าเขาต้องรู้ตรงนั้นเหมือนกันว่ามีใจไหมวันนั้นอะไม่มีค่ะไม่มีเลยเหรอไม่มีเลยพี่หนุ่มคือยังไงอ่ะพี่เต๋อเขาเป็นคนที่เวลาเราอยู่ด้วยอ่ะเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นพี่ชายที่แบบมาตลกสนุกอยู่ใกล้ๆก็มาขโมยของกินเหมือนแบบตลกเข้าอ่ะเขาว่าแบบอยู่ใกล้ๆแล้วเราก็สบายใจแล้วเหมือนเราเลยจะมองเขาแบบไม่ข้ามเส้นสักทีอะค่ะใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นคือพอมาโปรโมทก็เริ่มตอนโปรโมทใช่ป่ะคะแล้วก็เหมือนถ่ายรูปอะไรกันแล้วพี่เขาอ่ะเหมือนจะส่งรูปให้ก็เลยแบบเหมือนขอไลน์แล้วคืนนั้นเลยเขาก็บอกว่าชอบฮะใช่ค่ะแล้วคืนนั้นเลยบอกขอไลน์ปุ๊บบอกใช่เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าเหมือนแบบเราจะไม่ได้เจอกันแล้วอ่ะคือพี่อยากบอกก่อนนะว่าพี่ชอบนะอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่จะไม่ได้เจอน้องแล้วอะไรเงี้ยค่ะบอกพี่ชอบนะอึ้งมันตอนตกใจไหมอึ้งค่ะกำลังจะนอนตื่นขึ้นมาเลยอ๋อเหรอค่ะแล้วยังไงตอนนั้นเราตอบเขาว่ายังไงพี่มันเป็นไปได้หรือว่าก็เป็นเหมือนมันหนูถามว่าตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนฟิลมันถามว่าอะไรคืออะไรยังไงอยู่ๆก็แบบบอกชอบเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นฟิลค่อยๆคุยกันไป
เหมือนค่อยๆทำความรู้จักกันไป แต่เราก็ไม่ได้บอกใช่ไหมหนูก็ชอบเหมือนกันอะไรไม่มีใช่ไหม ไม่มีค่ะไม่มี ก็แค่อึ้งๆแล้วก็ อึ้งค่ะ ไม่พูดไม่ตอบอะไร อึ้งไม่ตอบอะไรสวยๆเล่นตัว หลังจากนั้นเราก็เปิดโอกาสก็ไม่ ค่ะเป็นฟิลเปิดโอกาสค่ะ ก็คือเหมือนแบบก็คุยมาตอบไม่ตอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วในช่วงจังหวะนั้นมันมีคนอื่นที่มาจีบเราไหม ไม่มีโสด จริงมากคือ ใช่ค่ะ คืออยู่ดีๆเต๋อก็คือเข้ามาเลยอย่างเงี้ย ใช่ เหรอ ค่ะ เข้ามาถูกช่วงถูกเวลาค่ะ ไม่มีคู่แข่ง จริงอ่ะ ลุงนะไม่มีคู่แข่งนะ โอ้โหสุดจริงๆเต๋อนี่ก็เนาะ แต่พี่เต๋อเขาเป็นคนเหมือนให้เกียรติผู้หญิงอะ แต่เขาเป็นคนน่ารัก หนูก็เลยแบบชอบเพราะว่าปกติเวลาคนที่มาชอบเราอะเขาจะมาฟีลเหมือนหลบๆซ่อน อืม ๆใช่ แล้วพอหลังจากนั้นมันซึมไปยังไงอ่ะแล้วว่าเรา ใหม่เพิ่งไปรู้ว่าตอนที่เขาบอกว่าชอบแบบก่อนที่เขาจะบอกว่าชอบหรืออะไรสักอย่างนะคะคือเขาโทรมาหาพี่ก้าวแล้ว ว่าจะขออนุญาต จริงอ่ะ ใช่ แล้วถามพี่ก้าวไหมว่า ใช่ไหมพี่ก้าวโทรมาหาพี่ก้าวว่าขออนุญาตจีบน้องได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดประมาณว่า ผมจะไม่มาเอาน้องไปจากพี่นะ แต่ผมอาจจะมาเป็นคนหนึ่งคนที่มาคอยช่วยดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ย คือเต๋อเนี่ยนะเป็นคนที่เขียนบทละคร เอา นะ แล้วล่ะ คือเต๋อเนี่ยเขียนบทละคร ก็ น่ะ คือ คือ พี่หนุ่ม เขียน บอก บทละ ว่า คร ไม่จริงใช่ไหมคะสิ่งที่พี่เต๋อพูดมันคื จ อ ริ บ ง ทละคร คือเชื่อว่าจริงแต่นางมีคำพูดไงนางก็จะรู้จักแบบบรรจงคำพูดในการที่จะพูดกับใครสักคน แล้ น่ะ วพ่อคือพี่ก้าวอ่ะคือยากสุด ก็นี่ไง ในบรรดาทุกคนก็คือแบบพี่ก้าวนี่ยากสุด คือถ้าผ่านด่านแม่ก้าวได้คือจบเลย ใช่เพราะแม่ก้าวเนี่ยคือมีหลายคนพยายามแล้วค่ะ จริงป่ะ ใช่ค่ะ ไม่เคย ในวงการป่ะ ในวงการค่ะในวงการตายคนค่ะพี่หนุ่ม คือโดนฟันฉับ ใช่ค่ะ ออกไปจากชีวิตฉัน ทั้ง เลย ออกข่าวแล้วก็ไม่ออกข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็ อืม พี่ก้าวไม่ แล้วทำไมคนนี้ถึงเคยถามว่าทำไมพี่ก้าวทำไมถึงเปิดโอกาสให้เขา คงเป็นเพราะเขาให้เกียรติคนรอบข้างใหม่ด้วยอะ เพราะเต๋อเขียนบทไง เต๋อเขียนบทหนังเขียนบทละครเก่งอะเต๋อก็จะพูดได้อย่างนี้ไง ใช่หนูก็ว่า ใครจะไปคิดผมจะไม่มาแย่งน้องออกไปจากอกพี่นะครับ แต่ผมจะเป็นอีกคนหนึ่งเข้ามาดูแลเฮ้ยมันแบบมันบทหนังบทละครน่ะ ไม่จริงค่ะ แต่มันใช้ ไม่ ได้ รู้ ไง ตัวใหม่ทีครบไปแล้วค่ะ4 ปีทำไงดีคะถอนตัวตอนนี้ก็ไม่ทันเอาไงดี พอหลังจากนั้นพอขอไปก้าวก็คืออนุญาต ไม่กล้าอนุญาตค่ะ แล้วเราไปเริ่มชอบเขาตรงไหนอะตอนไหนอะ ชอบตอนมันค่อยๆซึมไปเรื่อยๆค่ะความรู้สึกมันจะแบบค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ แล้วหนูอ่ะก็แพ้คนที่แบบ แพ้คนดีอะไรเงี้ยใช่ค่ะไม่กล้าเรียกเขาว่าคนดีเลยอะค่ะ คนหนึ แต่ ง เขาคน ลย ดีนะ ใช่ค่ะ อืม ใช่เขาเป็นคนดีจริงๆอ่ะ เขามีหึงมีอะไรไหม มีบ้าง จริงป่ะอย่างเช่น เขาอะไม่ยอมรับหรอกค่ะแต่หนูรู้ว่าเขามี เขาหึงอย่างเช่น กรณีอะไรที่แบบที่เรารู้สึกว่าเขาหึงเราแต่ว่าแต่เขาแบบไม่ยอมบอกว่าเขาหึง ก็ถ้าหนูพูดถึงใครที่เป็นผู้ชายมากจนเกินไป เฮ้ยคนนี้หล่อจังคนนี้แบบคนนี้ดูดี เริ่มไม่มี คนนี้ เริ่มจะไม่มีคอมเมนต์กลับมาแบบเมาด้วยกันละ เหรอ ใช่ค่ะ หนูก็เลยแบบโอเค แล้วเราหึงใช่ไหม อืม ไม่เลยเหรอ ไม่ค่ะ ไม่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้นได้ไหม หนูทำได้ไง หึงก็ไหมไปเพลย์ดูได้เลยนะ มันเป็นหน้าไงหน้าเอ็นดูค่ะ ทำไมถึงไม่หึงเขาคือรู้ว่าเขาแบบคงไม่ไปไหนหรอกใช่ไหม เขาไปไหนไม่ทันเขาเดินยังช้าเลยค่ะไปไหนไม่ได้ สงสารเธอ พี่เต๋อเขาเป็นลุงแบบลุงจริงๆอ่ะพี่หนุ่ม อืม ลุงจริง ๆ คือแบบหนูก็จะเรียกเขาลุง แล้วทุกคนก็จะงงว่าอะไรมาเรียกลุง แล้วพอเขามารู้จักพี่เต๋อเขาก็จะเดินมาบอกว่าเข้าใจแล้วลุงจริง เขาจะทำอะไรแบบช้าๆดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ค่ะใช่ แต่พี่ว่าเขาเป็นคนน่ารักนะเต๋อ น่ารักมากค่ะ ใช่ไหม น่ารั ถ้าก ไม่น่ารักพี่ว่าใหม่คบกับเขาได้ไม่ถึง4 ปีหรอก ใช่เขาเป็นคนน่ารักมาก เสมอต้นเสมอปลาย ๆเสมอต้นเสมอปลายค่ะ ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ จนถึงวันเนี้ยก็เหมือนเดิม เขาไม่เคยแบบมาอย่าใส่ชุดแบบนี้เลยมันดูแบบโป๊ไปนะอันนี้มันดูแบบปุ๊บมันไปนะหรือ ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยเลยนะ ไม่เคยแบบมาก้าวไก่าย ทะเลาะกันบ้างไหม มีงอนนะคะ อย่างเช่น ความเป็นผู้ชายมั้งคะที่แบบผู้ชายบางอย่างอ่ะเขาจะแบบอย่างเช่นความไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูว่าพี่หนุ่มเป็นแน่ๆเลย อย่างเช่น หนูดูหน้า ยังไง พี่หนุ่มแล้วหนูรู้ว่าพี่หนุ่มต้องเป็นแน่ๆ ยังไงเอา เลย บอกมา แล้ว สิ พี่หนุ่ม เดี๋ยว ก็ ให้บอก จะเถียงแล้วเข้าข้างพี่ ยังไง พี่เต๋อ ยังไงนะ ไม่รู้ว่าผู้หญิงงอน อืมผู้หญิงงี่เง่าใช่ไหม ไม่ใช่ งี่เง่ากับเขาใช่ไหม หนูไม่ได้เงี้ยวกับเขาเลยพี่หนุ่มแต่คือพี่เต๋อเนี่ย เอ๊ะทำไมไม่รู้ว่ากูงอนวะก็กูงอนอยู่ ใช่ค่ะ เออ แล้ว ต่ ถ้าถามผู้ชายด้วย กั กันผู้ชายก็จะบอกว่า ก็ไม่รู้อ่ะก็บอกมาดิก็ไม่รู้ ไม่พอใจแล้วก็บอกมา ใช่ ไม่พอใจแล้วก็บอกอ๋อนี่เป็นผู้หญิงแบบนั้นเหมือนกันเหรอ แต่หนูงอนหนูก็ต้องเงียบไงพี่หนุ่มหนูงอนหนูก็ต้องเงียบ มันก็บอกเขาดิพี่ทำแบบนี้หนูไม่ชอบพี่แบบนี้มัน บอกแล้วหลังๆบอกแล้ว แต่เมื่อก่อนไม่บอก เมื่อก่อนนะไม่บอกเพราะเข้าใจว่า เขาน่าจะรู้เอง เขาต้องรู้ว่า อ่า ว่าเราแบบยังไงเขาไม่รู้อ่ะเอาทำไงดีอะเขาไม่รู้ เราต้องเป็นคนพูดแล้วล่ะ หนูก็เลยเริ่มพูด เขาพูดไปแล้วเป็นยังไง ล่าสุดหนูบอกว่า หนูงอนพี่ง้อเลยเร็ว เฮ้ยเหรอ ใช่เพราะว่าหนูอ่ะรู้ไงคะว่ายังไงเราก็ไม่เลิกกันหมายถึงไง เราก็ต้องรักกันไปต่อเรื่อยๆอ่ะดังนั้นอ่ะอย่าทำให้มันนานเลยง้อเหอะ หนูงอนแล้วนะพี่ ใช่ ง้อหนูเล ค่ะ ย ใช่อย่างเงียบนะหนู แล้ว ไม่ เขา ชอบ ง้อไหม เงียบเขาก็เงียบอยู่ค่ะ เงียบ เพราะว่าเขาอ่ะบอกว่าเขากำลังหาคำพูดที่ดีที่สุด ที่จะมาพูดให้เราหายงอน แล้วเต๋อเป็นคนเขียนบทน่ะ เต๋อเขียนบทอ่ะ เต๋อก็ต้องคิดคำพูดอ่ะ ใช่เขาใช้เวลาคิดนานมากค่ะ หนูก็เลยบอกเขาว่า ไม่มีคำไหนหรอกพี่ เพราะหนูงอนอยู่ดังนั้น พูดอะไรมาเหอะยังไงหนูก็จะงอนต่อ อืม ใช่ ขอ ค่ะ โทษนะหรืออะไรก็ได้ ขอโทษนะอะไรก็ได้งั้นได้ค่ะ อ่า รักน้องนะหนูไม่ต้องคิดแค่นั้นโอเคค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะเลย ใช่ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ไม่ต้องหาคำสวยหรูใช่แต่เขาจะเป็นคนแบบเป็นคนคิดเยอะคือสอง พี่ คน เป็นห เนี้ รื ย อเปล่าอ่ะ ไม่เป็นพี่ไม่เป็นแต่พี่เข้าใจฟิลนี้พี่เข้าใจฟิลผู้ชาย เวลาไปเจออันนี้ผู้หญิงอย่าโกรธนะอย่าว่าพี่นะคือพี่พูดจริงๆคือ ไม่แต่หนูก็เข้าใจผู้ชายเหมือนกันผู้ชายหนูเข้าใจค่ะ แต่ผู้หญิงเราก็ต้องเป็นตัวเราไงคะใช่ไหมมันก็ต้องมีความ เข้าใจแต่บางทีผู้ชายก็ไม่รู้ไงบางทีผู้ชายก็ไม่รู้ไงว่าเอ๊ะจะโกรธอะไรคุณเนี่ยงอนอะไรทำไมถึงไม่พูด คือเรื่องบางเรื่องอย่างเงี้ยแบบว่าไม่อยากจะทานร้านนี้แต่เต๋อบอกว่าเอ้ยกินร้านนี้ดีกว่าบางทีผู้หญิงอาจจะแบบแม่งไม่ตามใจกูเลยว่ะแบบอะไรเงี้ยวันนี้แบบวันนี้แบบคุณจะต้องพูดคำว่ารักในเวลาเนี้ยทำไมถึงไม่พูดอ่ะ ก็จะโกรธเป็นใช่ไหม หนูไม่เป็นอะไรอย่างนั้นนะหยุ่มหยิมไปหนูไม่เป็น แล้วจะเป็นประเภทแบบยังไง หนูจะเป็น เอาง่ายๆตั้งแต่คบมางอนกันประมาณไม่เกิน5 ครั้งอะพี่หนุ่มมันเลยแบบไม่ใช่จุก ไม่ค่อย ไม่หยุ่มหยิมขนาดนั้น ต้องแบบหนักๆเลย ใช่ค่ะไม่ขนาดนั้นหนูจะแบบหนูเป็นคนที่หนักจริง ๆ ถึงหนูจะงอนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบเรื่องร้านอาหารเรื่องอะไรเงี้ย ไม่ น้องใหม่รู้ว่าพี่เต๋อเป็นคนยังไงน้องใหม่ manage เอง โอเคเข้าใจ manage เองค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่อยากให้แบบพี่ต้องมาคิดเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ต่างคนต่างทำงานกันเยอะมากเลยมีเวลาเจอกันบ้างไหมต้องเจอกันทุกวันไหมต้องกินข้าวกันทุกวันไหม ไม่ทุกวันค่ะไม่ต้องเลยค่ะ ไม่ต้องเลยหนูชอบด้วยไม่ต้องเจอทุกวันนะ ทำไมอ่ะ จะได้คิดถึงไง จะได้คิดถึงไง นี่ไม่เคยรู้ว่าใหม่เป็นเด็กอย่างนี้นะเนี่ย เด็กดี ไม่เป็นเด็กแบบแบบพูดอะไรแบบว่าพูดก็พูดอ่ะก็รู้สึกตรงๆคือพี่เชื่อว่าหลายๆคนเวลาสัมภาษณ์ใหม่ไม่น่าจะกล้าที่จะถามอะไรพูดอย่างนี้เพราะอะไรแบบเขาคิดว่าใหม่ไม่น่าจะตอบ ใช่ แต่พอถามไปใหม่ตอบว่ะอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแบบบางทีบางมุมที่หลายๆคนมองว่าจะถามดีไหมหรือมันควรจะถามได้ไหมอะไรเงี้ย ใช่ค่ะพี่หนุ่ม อืม แต่ถ้าพี่หนุ่มถามอะไรใหม่ก็ตอบเพราะใหม่กลัว ใหม่ไม่ต้องกลัวพี่ไม่มีอะไรเลยนะก้าวเนอะกลัวพี่ทำไมพี่มีอะไรเลย พี่ก้าวรู้เรื่องอะไรพี่หนุ่มบ้างแต่ก่อนนะเล่าให้ฟังหน่อยสิ ไม่มีหรอก ไม่รู้หรอกใหม่เองเนี่ยเป็นคนที่เสื้อผ้าเนี่ยใหม่ใส่แล้วแบบทิ้งเลยขายเลยเปลี่ยนเลยใช่ไหมคือครั้งเดียวแล้วก็จะไม่ใส่แล้วใช่ไหม ใช่ค่ะใหม่พยายามค่ะพยายามที่จะเก็บบ้างแต่บางครั้งมันลงรูปไปแล้วอะค่ะใหม่ก็จะเป็นแบบเป็นฟีลว่า อาจจะใส่ไม่ได้แล้วอีกอะไรเงี้ย ทำไมอ่ะ ใช่ครั้งเดียวค่ะ ทำไมถึงใส่ครั้งเดียวอ่ะ ก็ลงรูปไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ลงรูปแล้วหลังจากนั้นเสื้อทำไมทิ้ง ไม่ทิ้งค่ะ ทำอะไร เรากระจายรายได้ค่ะ ก็คือขาย ใช่ค่ะใช่ค่ะ ขายทางช่องทางไหนอ่ะ ก็หนูก็จะมีร้านนะคะ เป็นของตัวเอง
หนูเคยเปิดแบรนด์เสื้อผ้าค่ะพี่หนุ่มแล้วหนูก็เลยแบบพอไม่ได้ทำแล้วอะIG นั้นมันยังอยู่แล้วก็ฐาน follower อะไรอย่างเงี้ยยังมีก็เลยลงขายมือสองไปเลยค่ะจริงเหรอใช่ค่ะเนี่ยอย่างวันนี้นะคะก็ถ้าใครอยากได้ชุดนี้นะคะพี่หนุ่มซื้อไหมไม่เป็นไรหนูให้พอใส่นี้เสร็จแล้วขายเลยค่ะจะไม่ใส่เสื้อผ้าซ้ำใส่ได้ค่ะพี่หนุ่มแบบพวกเสื้อยืดเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยน้องใส่ซ้ำตลอดแต่ถ้าเป็นชุดออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอเสื้อพี่หน่อยได้ไหมพี่ให้เสื้อน้องตัวหนึ่งแต่อันนี้น้องอย่าขายนะหนูกำลังจะบอกพี่หนุ่มเลยอ่ะอันนี้น้องอย่าขายนะไม่ขายค่ะอันนี้เป็นความตั้งใจของพี่ที่พี่อยากจะให้น้องมากที่ให้เสื้ออุ้ยน้องใส่ได้ไหมใส่ได้ข้างหลังเป็นหนกระแสเผื่อวันหลังน้องจะไปออกได้ขนลุกไปหมดแล้วนะคะขอบคุณนะคะพี่หนุ่มแต่ว่าอันนี้ซักเลยเดี๋ยวมันจะหดขึ้นมานิดนึงนะใช่ค่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรหนูตัดให้มันเป็นเสื้อครอปเอลลอยแล้วแต่อย่าใส่ทีเดียวแล้วทิ้งนะไม่เป็นไรพี่หนุ่มอย่าตามIGนั้นแล้วกันเผื่อหนูเอาไปขายขอบคุณนะคะพี่หนุ่มได้ครับเผื่อไว้นะใส่ไว้นะได้เลยค่ะแล้วก็ตกลงคือเสื้อผ้านี่คือไปซื้อได้แล้วขายราคาแพงไหมก็ขายราคายูสเลยค่ะเสื้อผ้าเราต้องเป็นแบรนด์ไหมแบรนด์บ้างบางทีก็เป็นแบรนด์บางทีก็มันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ค่ะก็จะมีราคาแบบราคาถูกกลางสูงก็มีค่ะแบบชุดราตรีอย่างเงี้ยก็มีขายหมดทุกครั้งไหมบางครั้งก็ไม่หมดค่ะแบบชุดบางอันมันแบบราคามันสูงไปใช่ค่ะก็ไม่หมดก็อาจจะบางคนอาจจะไม่มีกำลังใช่ค่ะแต่ก็มีราคาเริ่มจากแบบตัวละ200 บาท300 500อย่างเงี้ยก็มีค่ะพี่หนุ่มคนคือเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจว่าเสื้อยืดกางเกงอย่างเงี้ยอันนี้ใส่ซ้ำได้ไม่ใส่ซ้ำชุดแต่พวกชุดที่เราต้องถ่ายรูปหรือชุดแบบแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็แบบให้เหมือนให้ทุกคนได้มีสิทธิ์ได้ใส่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะล่าสุดพี่เห็นลงใส่ชุดม่วงอ๋อค่ะใช่ไหมแล้วข้างหน้าเหมือนแบบยังขายไม่ออกเลยค่ะทำไงดีไม่แต่รูปนั้นน่ะเสื้อตัวนี้ไหนขอดูนี่เอามาดูที่รูปพี่หนุ่มอย่าซูมสิเนี่ยซูมไปตรงไหนอ่ะซูมไปตรงไหนอ่ะนี่ซูมทั้งตัวซูมตรงไหนไม่ได้นะพ่อซูมตรงไหนต้องซูมตรงไหนไม่ที่พี่ซูมอย่างนี้ไม่ดูนานจังเลยอ่ะนี่เขาก็มีตัดขึ้นมาแล้วพ่อไม่ต้องซูมแล้วอันนี้ขายไหมขายค่ะเดี๋ยวขายแล้วก็คือจะเป็นแหว่งเนี้ยเหรอใช่ไม่ทำไมสนใจจังเลยอ่ะเนี่ยชอบแกล้งเนี่ยนางชอบแกล้งไม่ใช่แสดงว่าเป็นคนที่รู้ว่าเวลาใส่ชุดอะไรลงไปเนี่ยผู้ชายต้องแหวกไม่รู้แต่เพิ่งรู้เมื่อกี้ว่าพี่หนุ่มซูมอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมดาใหม่เต๋ออย่าโกรธพี่นะพี่เต๋อพี่หนุ่มซูมรูปหนูพี่เต๋อพี่หนุ่มซูมรูปหนูอย่าโกรธพี่นะพี่เชื่อว่าไม่ใช่พี่คนเดียวไม่บางทีอ่ะพอแล้วไม่บางทีพี่ก็อยากดูแบบแบบหน้าดูดิหน้ารูปร่างหัวหนูขาดอยู่น่ะไม่ขาดเนี่ยเต็มที่เลยค่ะนางสวยนะเต็มที่ค่ะสวยมากอ่ะจริงๆใหม่แบบใหม่เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆอ่ะใหม่เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆอ่ะพี่หนุ่มเวลาชมต้องมองหน้าหรือเปล่าคะไม่พี่กำลังดูด้านข้างอยู่เต๋ออย่าโกรธพี่นะเดี๋ยวพี่เต๋อมาใช่ไหมคะเทปต่อไปเต๋อมาป่ะเต๋อมาใช่ไหมเห็นพี่เต๋อบอกโอเคได้เต๋อต้องมาอันนี้เต๋อต้องมาพอแล้วเก็บมือถือแล้วหนูเขินแล้วเก็บมือถือแล้วใหม่อันนี้พี่อยากรู้ว่าใหม่ถ่ายเนี้ยเพื่ออะไรถ่ายเล่นค่ะคือถ่ายเล่นแล้วหน้าต้องเต็มต้องทุกอย่างต้องเต็มอย่างนี้เลยเหรอน้องเหมือนถ่ายงานอยู่ค่ะแล้วถ่ายเสร็จแล้วก็แบบเป็นทีมที่รู้จักกันเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่างั้นถ่ายนี้เล่นกันไหมมีเวลาว่างใหม่เมื่อไหร่ใหม่ไปเล่นละครช่อง3อ่ะอยากอยู่เหมือนกันค่ะพี่หนุ่มแล้วทำไมถึงไม่ไปเล่นอ่ะจริงเหรอน้องเป็นฟรีแลนซ์พี่หนุ่มไปได้หมดจริงเหรอแล้วเธอมีติดต่อมาก็ไปใช่ไหมไปค่ะถ้ามีแบบบทที่ดีหรือว่าเป็นทีมที่แบบเราแบบอยากร่วมด้วยอะไรเงี้ยถ่ายรับแน่นอนแต่ว่ายังไม่มีแต่ตอนนี้คือมีละครอะไรบ้างตอนนี้น้องมีตอนนี้ออนอยู่คือช่อง PPTV ค่ะผู้จัดคือพี่จุ๋ยชื่อเรื่องว่าจังหวะหัวใจนายสะอาดเล่นกับพุทธใช่แล้วก็เดี๋ยวมีคุยกับช่องวันเอาไว้ค่ะแล้วก็มีแบบ Netflix อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่
ค่นี้คิวก็ยาวแบบไม่รู้จะยาวยังไงเลยเนาะงานอื่นอยากทำอะไรอีกบ้างไหมพิธีกร ไม่อยากเลยค่ะ ทำไมอะ อยากแสดงให้ดีก่อนอะอยาก ทุกคนเลยเนี่ยพี่เห็นนะวันก่อนที่เพิ่งคุยกับต่อไป ก็ถามอยากเป็นพิธีกรไหมต่อบอกไม่ฮะอยากแสดง ใช่ค่ะ ทำไมเพราะอะไรอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ชอบแล้วเป็นสิ่งที่รักมากเลยค่ะ จริงเหรอ จริงคือหนูแบบไม่สามารถเห็นภาพตัวเองทำอย่างอื่นได้นอกจากแสดงเลยค่ะตอนนี้ชอบมาก จริงเหรอ จริงค่ะพี่หนุ่ม อยากเล่นบทอะไร คือใหม่ไม่มีคำตอบให้เต็มว่าอยากเล่นบทอะไรอะพี่หนุ่มแต่มันเหมือนแบบว่า ถ้าเราเจออ่านมาแล้วแบบเรารู้สึกว่ามันใช่มากๆแล้วเราอยากทำเราจะแบบอินกับมันมากแล้วอันนั้นนะคะสิ่งที่อยากทำ แต่ว่าลุคของใหม่อย่างเงี้ยแบบคือพอคนเขาเห็นอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเป็นคุณหนูอ่ะรู้สึกตัวเองว่าเหมือนกับตัวเองเป็นคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะ จริงเหรอ ส่วนใหญ่จะมองว่าหนูเป็นผี อุ้ยทำไม ไม่ ก็ ต้องพูดอุ้ยไม่ต้องพูดอุ้ยถ่ายคลิปไว้ก่อน ไม่ต้องทำไมถึงอยากเป็นเล่นแบบนี้คน น้ เขา อง มองอย่าง เว นั้น ลาน้องจ้องหน้าคนใช่ปะคะแล้วน้องก็แบบน้องจ้องอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบติดภาพเหมือนแบบเป็นแม่นาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็นึกว่าโกรธเหรอโกรธอยู่หรือเปล่าเปล่าทำหน้าเฉยๆอะไรเงี้ย ไม่รู้จะคุยอะไรกับใหม่นะพี่วันนี้พี่อยากคุยเรื่องเดียวเลยบอกตรงที่มาคุยเนี่ยพี่อยากคุยเรื่องเต๋อวันนี้ จริงคือพี่อ่ะ ได้ค่ะ คือพี่เป็นคนชอบเต๋อมากไง ค่ะ คือพี่ชอบเต๋อมากแล้วพี่รู้สึกว่าเขาเป็นคนเป็นผู้ชายที่เก่งอ่ะอย่างเขาเขียนบทได้เขาเล่นละครได้พี่ว่าเขาแบบเขาครบเครื่องในวงการบันเทิงที่เป็นละครหรือเป็นหนังอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเขาเป็นผู้ชายครบเครื่อง ครบเครื่องค่ะ คือมันไม่ได้ว่าเขาบางคนเล่นได้แต่เขียนบทไม่ได้กำกับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้บางคนเขียนบทได้เล่นไม่ได้ ค่ะ แต่เต๋อเขาทำได้หมดอ่ะ ทำได้ พี่ ห ว่าม ดเลย พี่ว่าเขาเป็นคนเก่ง เก่ง โอ้ หนูไม่รู้จะแย่ง ใช่ค่ะเห็นด้วย ทำไมเวลาพูดถึงแฟนทีไรจะต้องแบบไม่ใช่ผมเหมือนเมื่อมีคิดน่ะมีมุมคิดน่ะ พอเราเป็นแฟนเราจะเห็นอีกมุมไหมคะ อุ้ย เรา ไหน จะ อะ ไม่ได้เห็นมุมแบบว่ามุมที่เขาแบบเก่งจังเลยว่าเราก็จะเห็นเขาเป็นอีกมุมหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น เขา เขาเป็นคนดุไหม ไม่ถูกค่ะ แต่เขาจะเป็นแบบเหมือนเด็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี อืม ค่ะ ทำไมใหม่เป็นคนชอบมองก็มองอย่างเงี้ย ค่ะบักก็มอง รู้ว่าใหม่เวลาไปมองคนอื่นน่ะเขาจะเขินนะ พี่หนุ่มเขินหนู มันก็เขินทุกคนน่ะผู้ชายทุกคนมันยืนอยู่หน้าใหม่แล้วใหม่ไปมองเขาอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องเขิน ห น่ะ นูสนใจอะค่ะหนูอยากรู้ว่าพี่หนุ่มจะพูดอะไรก็เลย ใหม่เป็นคนขี้แกล้งใช่ไหม นิดนึงค่ะ ทำไมอ่ะคือชอบแกล้งคนอย่างเงี้ยเหรอ พวกหนูอยากให้ยิ้มอยากให้หัวเราะอะไรอย่างเงี้ย นี่หนูทำเพื่อทุกคนนะแบบพี่หนุ่มมาเจอเรื่องเครียดมาเยอะมากแล้วอยากให้พี่หนุ่มยิ้มไง มันมีความสุขเวลาแกล้งคนอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ค่ะแบบว่า จริงปะ เรื่องเครียดเยอะละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค วันนี้ถามใหม่แค่นี้แล้วกัน วันนี้ขอบคุณมากที่พี่หนุ่มมาเป็นแขกรับเชิญให้ใหม่นะคะ ขอบคุณครับใหม่วันหลังพี่ขอให้ไปออกผลกระแสหน่อยนะ พี่หนุ่มไม่เอา ทำไมอ่ะไปเถอะ กลัวพี่หนุ่ม ไม่ต้องกลัวพี่บอกตรงนะใหม่จะได้อีกฟิลหนึ่ง หมายขอออกกับป้ารัตนาได้ไหมหมายขอออกกับป้ารัตนาได้ไหม จริงหรือเปล่า เราเล่น ถ้าเกิดพี่เอาป้ารัตนามาหมอปลาใหม่ต้องออกนะ ไม่เอาหมายขอเป็นแฟนคลับนั่งดูดีกว่าค่ะ จริงเหรอชอบป้ารัตนา ชอบมากค่ะ แต่ว่าไม่ขอดูอย่างเดียวค่ะ เล่นอย่างป้ารัตนาได้ไหม ไม่ได้ค่ะไม่ได้ชอบค่ะชอบ จริงเหรอวันหลังไปออกพูดเขาหน่อยได้ไหมไปเซอร์ไพรส์หน่อยได้ไหม พี่หนุ่มอย่าเลยหนู จริงเหรอ เขินหนูทำตัวไม่ถูก แต่กลัวเลยป่ะกลัวเขาใหม่เอาไปแล้วป่ะป้ารัตนาด่ามึงเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละที่หนูกลัว ใช่ป่ะ ค่ะ เออ แต่หนูชอบดูอะไรแบบนี้เพราะมีความสุขค่ะ ทุกวันนี้ชีวิตดูอะไรบ้างเวลาอยู่บ้านเวลาไม่ทำงาน ก่อนนอนทุกคืนช่วงนี้ก็จะเปิดหมอปลากับป้ารัตนาดู ชอบหมอปลา ชอบดูป้ารัตนาด้วยค่ะ ใช่ค่ะ อืม เปิดให้คุณแม่ดูค่ะ เพราะว่าแม่ชื่อรัตนากรค่ะ จริง ไม่ก็เลย ปะ เรียกแม่ว่ารัตนาค่ะช่วงนี้ คุณรัตนาอย่างเงี้ยเหรอแล้วดูอะไรอีกผลกระแสดูไหม ดูบ่อยมากค่ะ จริงไหมเครียดไหม ใช่เครียดพี่หนุ่มหนูยังบอกว่าพี่หนุ่มแบบ คือหนูว่าเป็นคน manage ความเครียดไม่เก่ง ยังไง ตัวหนูอะ manage ไม่ได้เลยค่ะ เป็นคนเก็บเหมือนกัน เพราะใหม่ดูพี่หนุ่มแล้วใหม่แบบใหม่รู้สึกแบบพี่หนุ่มทำได้ยังไงอ่ะแบบเก่งมากที่แบบคนคนหนึงต้องมารับรู้หลาย ๆ สิ่งแบบนี้แล้วใหม่เลยถามพี่หนุ่มเมื่อกี้ว่าแบบพี่หนุ่มอ่ะ หาทางออกยังไง หาทางออกเป็นยังไง เพราะว่ามันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ที่มันจะเอาสิ่งพวกนี้ออกไปได้อะไร โอ้ เงี้ พี่ ย ต้องปรึกษาจิตแพทย์เลย คื คือแรกๆไม่เคยคิดจะปรึกษาเหมือนกันจนกระทั่งแบบจนกระทั่งหลังๆมันเริ่มไม่ไหวแล้วก็เลยต้อง นับถือ ปรึกษา นับถือพี่หนุ่มมาก อยากทำไหม จริงๆ พวกอย่างเงี้ยไม่เอาเลยเหรอ พิ ไม่ ธี อยาก กร ทำ เห เล รอย คะ พิธีกรพวกนี้ไม่เอาเลย ยังค่ะยัง
มองตัวเองเห็นพิธีกรไม่ออกเลยค่ะนั่งคุยเล่นๆนั่นแหละพี่หนุ่มสนุกนะ อย่าให้หนูไปทำอะไรจริงจังเลยหนูพูดไม่เก่ง แต่เที่ยวบ่อยมากนะพี่เห็นเที่ยวบ่อยมาก ค่ะ หรือว่าไปทีเดียวแล้วก็ถ่ายเก็บไว้แล้วก็ แบบนั้นเลยค่ะพี่หนุ่ม ใช่ไหม ใช่ เพราะบางคนดูทำไมใหม่ไปบ่อยจังวะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไม่ค่อยลงรูปงาน อ๋อโอค เก็บไว้ค่ะพี่หนุ่ม โอเค พี่หนุ่มไปฝึกถ่ายรูปให้แฟนนะ แค่นี้พี่ก็ประสาทเสียแล้วใหม่ คือชีวิตพี่ต้องมานั่งแบกความรับผิดชอบกับอะไรก็ไม่รู้ คือตอนนี้ทุกคนฝากความหวังอะไรกับพี่ ใช่ พี่ ไม่ใช่ทุกคนหนูก็ด้วยที่ฝากเวลาดูพี่หนุ่มหนูก็ลุ้นแบบพี่หนุ่มแบบเป็นความหวังของหมู่บ้าน พี่ไม่มีความหวังว่าพี่ยังเอาตัวไม่รอดเลยบางทีอย่างเงี้ยทำดีคนก็ชอบทำไม่ดีคนก็ด่าอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ทุกวันนี้ก็มันก็ควบคู่กันไปแต่ แต่ พี่ ยังไง ก็ หนูก็ชอบพี่หนุ่มนะคะ โอ้โหใหม่พี่นี่พองโตมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะหาเคสดีๆมาทำให้ใหม่ สู้ๆพี่หนุ่ม ใหม่ไปออกบ้างที่ มีหนังแล้วเดี๋ยวหนูไป มาไหม แล้วกัน มาไหม ได้ค่ะ เพราะหลังๆนี้หนังติดต่อ พี่ พี่มาเยอะเลยนะแบบอยากจะมานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ย ได้ค่ะ ถ้าหนูมีงานอะไรเดี๋ยวหนูไปค่ะพี่หนุ่ม ก็หลังก็รับหนังสิ เอางี้เคสได้ตีกับผู้จัดการมาโอ้ย ฮะ โอเคได้อะไร ตบตีกับผู้จัดการ ทำไมคะ ได้ไหมเขาบอกจะตบตีกับผู้จัดการ พี่หนุ่มหนูจะหักไหมล่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณใหม่มากนะ ค่ะ ไม่กวนแล้วขอบคุณค พี่ รับ หนุ่ม ขอบคุณที่มานะ ขอบคุณมาก ขอบ ค่ะ คุณนะ ดีใจ ขอบคุณ ที่ นะ ได้เจอพี่หนุ่มนะคะ เช่นกันครับดีใจได้เจอใหม่นะ ขอบคุณ แล้วร้านกาแฟยังอยู่ไหม อยู่ค่ะยังอยู่ เห็นว่า ค่ะ ปิดไปพักหนึ่งใช่ไหม ใช่ค่ะ ปิดไปพักหนึ่ง โควิด ช่วงโควิดแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ กลับมาชื่อร้านอะไรนะ มิสตาคาเฟ่ค่ะ อะไรนะ มิสตาคาเฟ่ Mr. ค่ะ Cafe ย่านสายใหม่ไปได้ค่ะ โอเคก็ยังเปิดอยู่เนาะ เปิดค่ะ โอเควันนี้ อย่ามองพี่มากพี่เขิน วันนี้ขอบคุณร้านบีสตอรี่มากนะครับ อยู่เรียบทางด่วนนะฮะ คือเลยอะไรคริสตัลพาร์คมานิดนึงนะครับ ก็เป็นร้านอาหารบรรยากาศดีครับ ได้ค่ะ มีเก้งมีกวางอะไรให้ดู ได้ ขึ้นมาชั้นบน กวางเยอะขอบคุณนะครับใหม่ครั ข บ อบคุณพี่หนุ่มมากค่ะ โอเคนะครับ ก็วันนี้หมดแล้วนะครับวันกันชัยเดี๋ยวยังไงอีพีหน้าเป็นใครติดตามนะครับ เดี๋ยวพยายามจะหาคนที่คุณแบบ อยากฟังอยากรู้เรื่องอะไรของเขาแต่วันนี้คือกับใหม่นี่เองก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ผมอยากคุยด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะพี่ห โอ นุ่ม เคครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ